อาจารย์จะนับ1 2 3นะ1 2 3ก็นึกถึงที่เธอปรารถนาจะนึกนะหายใจเข้ายาวออกสั้นเข้ายาวแต่ออกครึ่งเดียวความหมายก็คือเข้ายาวออกสั้นทำไป10 กว่าครั้งถ้าใครรู้สึกแน่นหน้าอกนั่นแสดงว่าถูกแต่ถ้ารู้สึกสบายแสดงว่าคนนั้นผิดปกติเพราะหายใจมาเพียงเท่าไหร่เองเข้าไปยาวออกสั้นค่อยๆทำไปฝึกบทที่2ก่อนฟังนะเธอใช้หูฟังใช้โสตะคือฟังอย่างเดียวแล้วก็พยักหน้ามั่งหรือยกมือมั่งเท่านั้นพอไม่ต้องลืมตาเลยนะต่อมาคือหลังจากที่เราหายใจยาวเข้ายาวออกสั้นเธอสังเกตไหมว่าเธอไม่ได้สังเกตเรื่องในตาเธอสังเกตไหมในตาเธอจะมีระยิบระยับเหมือนคล้ายๆสะเก็ดดาวตอนนี้เริ่มจับจิตไปที่นั่นสังเกตไหมว่าจะมีตรงนี้เกิดขึ้นถ้าใครนั่นปั๊บยกมือขวาขึ้นไม่ทำได้คือทำได้แหละไม่มีอะไรนี่สังเกตดิหายใจยาวนะพวกเธอทำตามนะแล้วออกครึ่งเดียวสัก4-5 ครั้งสังเกตไหมว่าดวงตาในตาเปลือกตาเนี่ยเปลือกตาจะมีเส้นแสงสีส้มสีแดงสีเขียวสีม่วงสีดำวับถ้าใครทำได้ยกมือขึ้นได้มาแล้ว2 คน3 คน4 คนเก่งมากใครยังไม่ได้แสดงว่าหายใจลึกไม่พอหายใจยาวเข้ายาวเลยออกมาครึ่งเดียวและเอาจิตคือสมองเนี่ยจิตไปจับที่เปลือกตาดิใครทำได้สำเร็จบทที่2ยกมือขึ้นเลยจะได้ไม่เสียเวลาได้มาอีก1แล้วได้มาอีก2แล้วเก่งมากเลยลูกศิษย์เองได้มาอีก1เลยเห็นไหมว่าถ้าเรามัวแต่ห่วงหายใจเข้ายาวออกสั้นเราห่วงที่ลมปราณสังเกตไหมสมองเราไปจับอยู่ที่ลมปราณเราจะไม่สังเกตเลยว่าเปลือกตาเรามีสีส้มสีเขียวเป็นเส้นสีแดงสีสว่างจริงไหมผู้การเห็นไหมคุณตำรวจเห็นไหมพอเราจิตเราจับย้ายมาจับที่เปลือกตาปุ๊บมันมีแวบๆเป็นเส้นสีส้มเปลือกสีดำสีขาวสีละอองดาวเป็นเกล็ดๆเห็นไหมสังเกตไหมถ้าจิตเราไปจับที่นั่นเราจะเห็นแต่เราจะลืมอะไรครับเราลืมลมปราณถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเธอย้อนกลับไปใหม่หายเข้าใจความหมายคำว่าจิตใช่ไหมเธอจับไปที่เปลือกตาดิที่เนี่ยขออนุญาตให้ลืมตานิดนึงนี่จับไปที่สโคปตาแค่นี้ให้น้องไกลๆเห็นไหมลูกนี่จับไปแค่นี้จิตจับอยู่แค่นี้จับอยู่แค่นี้เลยเนี่ยมีสโคปไว้อย่างนี้หลับตานะแต่จับสโคปตาให้อยู่แค่เป็นสี่เหลี่ยมบล็อกลูกตาแค่นี้เนี่ยหลับเธอจะเห็นสีส้มสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองสีแดงอยู่ใต้เปลือกตาเห็นไหมใครเห็นมันจะเร็วมากแป๊บเดียวเราก็เห็นแล้วไม่มีพวกเธอจิตไม่บอดหรอกจิตใช้ได้สังเกตไหมมันจะมีเขียวเหลืองเส้นสีส้มสีฟ้าสีขาวสีครามอะไรมันเต็มไปหมดในเปลือกตาเห็นไหมครับนะอันนี้หมูมากเป็นหลักสูตรเด็กๆที่ทุกคนทำได้หมดมนุษย์ทุกคนทำได้หมดอันนี้บทที่เท่าไหร่แล้วบทที่3นะบทที่3เก่งมากทำจานทำตามพวกเธอไปเลยก็ได้บทที่4นะเธอเริ่มใส่องค์ภาวนาเราตกลงกันว่าเอาพุทโธก็พอนะหายใจเข้าเธอใส่พุทหายใจออกเธอภาวนาว่าโธช้าๆไประหว่างที่หายใจพุทเข้าโธออกจิตจับอยู่ที่เปลือกตาด้วยเพิ่มภาระของจิตเข้าไปเห็นไหมว่ายังอยู่เส้นดำๆสีส้มสีเขียวสีเหลืองสีแดงอะไรของเธอเนี่ยยังอยู่ไหมยังอยู่ใช้วิธีพยักหน้าแล้วนะยังอยู่องค์ภาวนาอยู่ไหม
หายใจออกพูดส้มเขียวเหลืองแดงก็ยังอยู่ใกล้ถึงจุดสำคัญแล้วนะสำหรับบทที่1มี5 chapter นะมี5 segment นะอาจารย์จะเพิ่มภาระขึ้นอีกนิดนึงเพิ่มภาระของกายและจิตนะพุทโธหายใจเข้าพุทตามเลยนะครับหายใจออกว่าโธจิตจับอยู่ที่เปลือกตาที่เป็นเขียวๆเหลืองๆแดงๆส้มๆยังอยู่ใช่ไหมครับทุกคนยังอยู่สุดยอดมากลูกศิษย์เพิ่มภาระเสียงจิ้งหรีดนี่อีกทีหูได้ยินไหมครับเนี่ยเสียงให้เกิดชิ้นๆที่ร้องเนี่ยได้ยินภาพที่ตายังอยู่ไหมครับพุทโธยังอยู่ไหมครับทำ3อย่างนี้พร้อมกันทุกคนเริ่มเลยนะครับหายใจเข้าว่าพุทออกว่าโธจิตจับอยู่ที่เปลือกตาหูฟังให้เสียงเดี๋ยวอาจารย์จะหยุดพูดนิดนึงให้ได้ยินเสียงจิ๊กๆนี่ได้ยินใช่ไหมครับเสียงสัตว์ธรรมชาติเนี่ยแล้วก็เสียงคอมเพรสเซอร์แอร์อยู่ไหมครับถ้ายังได้ยินพวกเธอทำตามนี้หูฟังจิตจับอยู่ที่เปลือกตาลมปราณหายใจเข้าและหายใจออกว่าพุทโธทำ3อย่างนี้พร้อมกันเลยหูก็ฟังตาก็ดูเส้นสีส้มสีเหลืองสีเขียวสีแดงเส้นตรงเส้นขวางระยิบระยับแล้วก็แวบๆอยู่ที่เปลือกตาจิตก็จับอยู่ที่เปลือกตาหูก็ฟังเสียงเนี่ยจิ้งหรีดใจเสียงคอมเพรสเซอร์แอร์นี่แล้วก็ภาวนาด้วยครับเริ่มเลยครับหูฟังจิตจับไปที่เปลือกตาเห็นแสงแล้วก็ไม่ละองค์ภาวนาเพิ่มองค์ภาวนาพุทโธไปเรื่อยทุกคนทำตามนี้ครับภาวนาด้วยหูฟังเสียงคอมเพรสเซอร์กับเสียงที่จิ้งหรีดนี้ด้วยแล้วก็เปลือกตาด้วย3อย่างเลยนะในเวลาเดียวกันบทนี้เรียกว่าตาดูหูฟังจิตเจริญภาวนาตาดูเส้นสีส้มสีเหลืองสีแดงที่เปลือกตาไว้ตาดูหูฟังเสียงคอมเพรสเซอร์กับเสียงจิ้งหรีดนี่ไว้คอมเพรสเซอร์แอร์นี่แล้วก็จิตก็ภาวนาพุทโธทำ3อย่างพร้อมกันให้ได้ครับรู้สึกเริ่มเลยครับขั้นต่อไปฟังนะครับเอาพระที่เธอเริ่มนึกทีแรกเลยบทที่1จำได้ใช่ไหมครับทุกคนนึกถึงหลวงพ่อโสธรหลวงปู่ทวดหรือพระปฐมเจดีย์นั่นแหละเอามาใส่แทนตรงที่เขียวส้มแดงด้วยฟังนะครับฟังโจทย์นะใส่ลอยอยู่กลางอากาศพระปฐมเจดีย์ลอยอยู่ในส้มเขียวเหลืองแดงแล้วก็พุทโธด้วยหูฟังคอมเพรสเซอร์ด้วยแล้วก็หายใจเข้าหายใจออกให้ถูกต้องด้วยเริ่มครับถ้าใครทำได้ลืมตาทันทียกมือเลยนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับเริ่มนะ1 2 3หูฟังคอมเพรสเซอร์เสียงจิ้งหรีดตาเห็นพระที่เธอกำหนด
อยู่ในเปลือกตาแล้วก็องค์ภาวนาว่าพุทโธด้วยครับเริ่มครับใครทำได้ยกมือขึ้นเลยครับจบลืมตาเลยครับคนที่ทำได้ลืมตาพักจิตแป๊บหนึ่งไม่พักแป๊บหนึ่งคนที่ทำไม่ได้เอาใหม่ครับฟังนะครับหายใจเข้าว่าพุทออกว่าโธเปลือกตาที่เป็นเขียวๆแดงๆส้มๆเอาพระปฐมเจดีย์ใส่แล้วหูก็ฟังในคอมพิวเตอร์ก็ยังได้ยินอยู่ถ้าใครทำได้ครบตามนี้ยกมือขึ้นแล้วก็เอามือเลยพับเลยครับเอากระดาษมาจด1 2 3 4 5เดี๋ยวมันจะต้องประมาณ10 ขั้นตอน10 ขั้นตอนสั้นๆกระดาษตัวโตตามดินสอแจกไปแล้วเดี๋ยวกลับไปบ้านทำไม่ถูกแจกไปเลยกระดาษตรงที่เสือจดก่อนเทียบมาช่วยเสียสละมาแจกเพื่อนๆกันเดี๋ยวอาจารย์เข็นคืนเดียวพวกเธอใช้จิตได้เลยเห็นนะมีอะไรบ้าง1ทำไรอ้าวคุณตำรวจทวนบทที่1อะไรเอาแล้วนะแป๊บเดียวเขียนมารยาทโอ้ก็คือแป๊บเดียวพวกเธอสำเร็จได้ฟิลตอบไปด้วยสูงด้วยแป๊บเดียวเดี๋ยวเขียนเอาสิบให้ใช้จิตเป็นว่าเลยใช้จิตเป็นขนมเลยเราจะไปจบกันตรงที่อัญชันวสีนึกว่าตัวเองมีกรรมอะไรคืนนี้ใจก็มาจะเห็นด้วยตัวเองเดี๋ยวจบประมาณ10 ขั้นตอน10 ขั้นตอนทุกดีไหมคืนนี้เราเอาจบกันแค่กรรมอะไรที่ทำให้เราซวยทุกวันนี้ดีไหมเดี๋ยวจะไปจบตรงนี้งงป่ะเราไม่ต้องไปหาหมอดูเอาจด1ทำลายอัญชันวสีในการนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบทที่2ทำอะไรครับกำหนดลมปราณหายใจเข้ายาวออกสั้นบทที่2เนี่ยบทที่3ทำอะไรครับเห็นแสงระยะกำหนดให้เห็นสกบตาให้เห็นบทที่3ให้เห็นเป็นสีส้มสีเขียวเส้นตรงสีเหลืองสีแดงที่เปลือกตาถูกต้องบทที่4ทำอะไรครับพุทโธหายใจนะใส่องค์ภาวนาตาดูหูฟังจิตภาวนาหน้าที่ของจิตตาดูคือดูนี่นะแล้วหูก็ฟังเสียงธรรมชาติก็ได้รถ10 ล้อก็ได้หรือเสียงอะไรที่เสมอกันเธออย่าเอาพวก10 ล้อเพราะเดี๋ยวมันแรงบ้างเบาบ้างพยายามหาเสียงอะไรสักอย่างที่บ้านเรามีเสียงที่หนีกันเนี่ยต้องใส่องค์ภาวนาพุทโธที่ขั้นตอนไหนตาดูพระพุทธนี่หูฟังเสียงเนี่ยเสียงคอมเพรสเซอร์ก็ได้ธรรมะจะมีเสียงที่มีให้เสียงเสมอนะอย่าเอาเสียงที่ไม่เสมอตาดูหูฟังจิตภาวนาพุทโธในบทที่เท่าไหร่ที่4นะมันมีแค่10 chapter เท่านั้นเอง10 chapter สั้นๆเดี๋ยวพวกเธอใช้จิตได้เลยไปจบลงตรงที่ว่าเฮ้ยกูมีกรรมอะไรวะถึงให้กูติดขัดทุกวันนี้เดี๋ยวจบตรงนี้เดี๋ยวเธอจะไขปริศนาได้จะสอนให้วันนี้สอนภาพปฏิบัติ10 ขั้นตอนมันง่ายไหมล่ะ1 2 3 4 5ทำอะไร5มีวัตถุหรือสิ่งที่เราเคารพเราเรียกสิ่งที่เราเคารพดีกว่าวัตถุจะน่าเกลียดนะสิ่งที่เราเคารพลอยอยู่เนี่ยเราสิ่งดูนะเนี่ยเหมือนลอยอยู่ตรงนี้เมื่อกี้อยู่ตรงนี้เขียวๆเหลืองๆแดงๆใช่ไหมแต่ตอนนี้เหมือนพระปฐมเนี่ยลอยอยู่ตรงนี้หรือพระธาตุดอยสุเทพลอยอยู่ตรงนี้พระชินราชลอยอยู่ตรงนี้จิตจับอยู่หน้าหูก็ฟังแล้วก็ภาวนามันจะค่อยๆเพิ่มสเต็ปไปเงี้ยง่ายไหมงงป่ะ5 ขั้นตอนยังนะครบนะเดี๋ยวพวกเธอทุกคนทำเองเดี๋ยวนายจันลองขึ้นดูก่อนนะโอเคละตอนนี้พอมาถึงบทที่6ไหว้3 ระดับเมื่อกี้เราคุมที่นี่ใช่ไหมอันนี้ไหว้3 ระดับก็คือวางคิ้วนี่นะ1ปลายนาสิกแล้วก็วางอกแล้วก็หมุนไปนี่ท่าสมาธิเลยดูของอาจารย์กันแล้วความเร็วความช้าเลยนะสมมติเราอยู่นี่ใช่ไหมทำตามความเร็วความช้าดูที่อาจารย์กันแล้วกันหมุนมือตามไปเลยกันแล้วทุกคนเห็นไหมข้างหลังไม่เห็นลุกยืนได้ดูก่อนดูผมที่หัวเข่าทุกคนก่อนความเร็วความช้าให้สปีดอยู่ที่เท่าอาจารย์เนี่ย
เริ่มนะครับซ้อมใหม่นะครับตัวตรงๆนิดๆมันจะมีก้มไปนิดนึงด้วยในเวลานั้นดูตามอาจารย์ไปเลยสมมติเราตั้งอย่างนี้อีกทีนะครับลืมตาดูครับดูครับมองไม่เห็นให้เห็นเลยลุกขึ้นดูไว้ก่อนเดี๋ยวทำตามเลยนะครับความเร็วความช้าก้มเงยดูให้ชัดเจนไปเลยนี่บทที่6เขาเรียกว่าบทท่าเข้าสมาธิจดไว้ก่อนเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวพวกเธอ10 ขั้นตอนจะเร็วเลยสมมติเราเรียบร้อยตรงนี้ตรงนี้ปุ๊บจิตมาถึงตรงนี้เดี๋ยวจะหาวิธีให้พวกเธอได้เร็วขึ้นคืนนี้ให้สำเร็จเลยอธิษฐานจิตเลยบทที่7ข้าพเจ้านายนางสาวเด็กหญิงเด็กชายข้าพเจ้าเคยมีเวรมีกรรมกับผู้หนึ่งผู้ใดนะที่ทำให้ข้าพเจ้าติดขัดเรื่องการเงินการงานชื่อเสียงเกียรติยศบ้านรถครอบครัวความสุขความรักทำไหม ข้าพเจ้านางสาวเด็กหญิงเด็กชายอะไรก็ว่ากันไปนะข้าพเจ้าขออธิษฐานจิตบารมีก็ได้พูดที่เป็นภาษาพูดอย่างเงี้ยพูดในจิตข้าพเจ้าขออธิษฐานจิตบารมีขอให้ข้าพเจ้าเนี่ยติดขัดประการหนึ่งประการใดกับเจ้ากรรมนายเวรท่านหนึ่งท่านใดขอให้เกิดในอุคคนิมิตและปฏิภาคนิมิตต้องเรียกว่าอุคคะอ่างสระอูคอควาย2 ตัวอุคคะนิมิตนอนหนูสระอีมอม้าต่อเต่าไม่มีรอเรือนั่นนะอุคคะนิมิตและปฏิภาคคอปลาต่อประตับนะต่ออะไร2 ลึก2 อย่างปฏิคอทำเทาสระอาคอควายอ่านว่าปฏิภาคนิมิตฝึกอธิษฐานจิตให้คล่องเลยนะสาธุข้าพเจ้านายวิเชียรเคยมีเวรมีกรรมกับผู้หนึ่งผู้ใดข้าพเจ้าแล้วทำให้ข้าพเจ้าติดขัดในการเงินการงานชื่อเสียงเกียรติยศบ้านรถครอบครัวความสุขความรักทั้งหลายขอให้เกิดขึ้นในอุคคนิมิตและปฏิภาคนิมิตด้วยเถิดบทนี้เรียกว่าบทอธิษฐานจิตวงเล็บไว้เลยบทอธิษฐานจิตเกิดให้ตรงกันข้าพเจ้านายนางสาวเด็กหญิงเด็กชายข้าพเจ้าเคยมีเวรมีกรรมกับผู้หนึ่งผู้ใดก็ได้ที่ทำให้ข้าพเจ้าติดขัดในการเงินการงานชื่อเสียงเกียรติยศบ้านรถความสุขความรักและทำให้ครอบครัวของข้าพเจ้าเกิดแต่ปัญหาหากินไม่รุ่งเรืองขอให้เกิดขึ้นในอุคคนิมิตและปฏิภาคเธอต้องใช้นิมิต2 ตัวรวบคืออุคคนิมิตและปฏิภาคนิมิตสังเกตไหมตอนเราเรียนฟังบรรยายมันไม่อย่างนี้เลยแต่เวลาปฏิบัติต้องใช้อุคคนิมิตและปฏิภาคนิมิตแล้วหลังจากนั้นมาเราบริกรรมอย่างเดียวเลยบทที่อะไรแล้วบทที่8บริกรรมอย่างเดียวเลยเตโชวายโยอาโปปรวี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 เตโชวายโยอาโปปเธอทำอยู่อย่างนี้อย่างเดียวภาวนาธาตุ4เราเรียกว่าจตุธาตุนะจตุธาตุวัฏฐานเนี่ยวจตุก็คือจตุจจานต่อเต่าจตุวัฏจตุธาตุทอทองสระอาต่อเต่าสระอูจตุธาตุวัฏฐานวแหวนต่อเต่าไม่มีสระวแหวนต่อเต่าจตุธาตุวัฏทอถูกทอฐานสระอานอนหนูอ่านว่าจตุธาตุวัฏฐานเตโชวาโยอาโปปัทวีเตโชวาโยอาโปปัทวีเตโชวาโยอาโปปัทวีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยตลอดเลยนะทุกสิ่งนะเดินไปเรื่อยไม่ต้องห่วงว่ามันจะกี่10 ครั้งกี่100 ครั้งนี่มันอยู่หลักสูตรที่8แล้วใช่ไหมพอขึ้นหลักสูตรที่9มันจะมีเหน็บชาขาชาปวดขาปวดตู้ตัวนี้ทนให้ได้เราเรียกว่าเวทนาปรากฏบทที่9พวกเธอต้องผ่านทุกคนพระคณาจารย์ก็ต้องผ่านพระป่าแม่ชงแม่ชีทุกคนผ่านเวทนาหมดเลยเวทนามันจะปรากฏอย่างหนักเลย
อย่าไปสนใจมัน เราก็ยังเอาฟังเปล่งวาจาดิเปล่งวาจาในใจแต่ออกเสียงก่อนตอนนี้เตโชวาโยอาโปปัตวีเนี่ยความเร็วประมาณนี้เตโชวาโยอาโปปัตวี เวทนาปรากฏขาชาเหน็บแดงปวดเข่าปวดหลังสับประงกตรงเนี้ยมันฝืนให้อยู่ก็แล้วกันฝืนให้อยู่นะวันสุดท้ายมันเกิดนิมิตอะไรพูดเสร็จเธอก็ประกอบภาพเลยเหน็บแดงขึ้นมาก็มันปรากฏนิมิตอะไรจำไว้อย่างเอานิมิตนั้นมาให้อาจารย์พวกเธอเดี๋ยวอาจารย์จะมาทานสเลสให้นิมิตคำว่ามันจะปรากฏนิมิตอย่างนี้นะบางคนก็เห็นเป็นควายถูกเชือดสมมตินี้นะบางคนก็เห็นเป็นคนเข็นเรือบางคนก็เห็นเป็นเกวียนลากข้าวอะไรเงี้ยนะเราไม่รู้เดี๋ยวอาจารย์มาทานสเลสให้เข้าใจความหมายไหมเดี๋ยวอาจารย์มาถอดนิมิตให้ภาษาเราเรียกว่าเดี๋ยวจะมาถอดนิมิตให้พวกเธอถอดไม่รู้หรอกแต่จับนิมิตนั้นให้ออกว่าหนึ่งสัญญากับตัวเองนะสัญญากับตัวเองว่ากูไม่ได้นึกกูไม่ได้คิดเพราะกูทำหน้าที่จิตของกูคือภาวนาว่าเตโชวาโยอาโปปัตวีเตโชวาโยอาโปปัตวีจู่ๆเห็นเป็นกิ้งกือเดินบนพื้นจู่ๆเห็นเป็นร้านต้นไม้ดอกไม้เฟื่องฟ้าเต็มหมดเลยบางคนก็เห็นเป็นอะไรแล้วแต่เราก็ไม่รู้บางคนก็เห็นเป็นท้องนาบางคนก็เห็นเป็นเตารีดบางคนก็เห็นเราไม่รู้นิมิตจะเกิดอะไรแต่ต้องสัญญานะถ้านิมิตเธอผิดเธอคิดเองโชคร้ายรหัสผิดดาวินชีผิดเข้าใจความหมายไหมแฟร์กันดีโหเสือกนั่งคิดเอาเองซวยเลยอันนั้นก็ออกทะเลเลยแต่ถ้าเกิดเรานั่งเตโชวาโยอาโปปฐวีเตโชวาโยเห็นเป็นพระนิพพานเดินออกมา